สวัสดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับวันนี้มาชวนทำกระบอกปักคันนะครับนะสำหรับ DIY นะครับเอาไว้ติดเรือครับนะเอาไว้ติดเรือนะท่านที่ต้องการ DIY ง่ายๆนะครับจากวัสดุเหลือใช้นะครับลองติดตามคลิปนี้ดูครับจากนั้นนะครับมาตาใบแต่งมานิดนึงนะมาแต่งไปตรงท้ายเสร็จแล้วนะครับใช้เจ้าตัวนี้ครับลูกลอกนะลอกพลาสติกล้อเล็กนะครับเราแกะเอาตัวนี้มาใช้นะลองอย่างนี้ครับลองอย่างนี้นะลองไว้ยึดติดกับตัวเรือได้นะครับจากนั้นนะครับทำความสะอาดด้วยน้ำยาซิลิโคนออฟนะครับน้ำยาทำความสะอาดพื้นผิวเนี่ยนะครับหลังจากมาเซ็ตตัวดีแล้วนะครับเตรียมชิ้นงานเพื่อที่จะพ่นสีจากนั้นนะครับรองพื้นด้วยสีรองพื้นพลาสติกนะครับเป็นสีขาวด้านนะจริงๆสีขาวด้านนี้เป็นสีรองพื้นนะครับรองพื้นไปด้วยในตัวแต่เราพ่นพลาสติกสีพลาสติกรองพื้นให้ก่อนจะได้ยึดเกาะดีๆนะครับครับก็เป็นการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสวยรู้ดูดีเลย ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ